이따가 또, 그리고 나는 아가봉 진짜 블루투스 그거 하는 거 진짜 대박 멋있는 것 같아. คือชอบมากเลยอะครับก็คืออากาบงของพวกเราทุกอย่างก็จะคือคอนเน็กไปที่บลูทูธใช่ไหมครับคือเท่มากอะ 근데 중간에 이거 머리 잘 벗겨진다고 했죠 이거. อันนี้มันชอบหลุดถูกไหมครับ 아니 그리고 어떤 분 이렇게 지나갈 때 이거 머리 없어졌다고 그걸 맨날 얘기해요. มีบางคนบอกว่าถ้าเดินไปแล้วแฟนบางคนก็จะชอบบอกว่าหัวมันหายไปมันหลุดไป 나 어떻게? แล้วผมจะช่วยยังไงดี 근데 이 또 아가봉에 이게 딱 보는데 พอเห็นอากาบงบนเวทีแบบนี้นะครับ 중간에 그 완전 옛날 아가봉 있잖아요. 블루투스 안 되는 거. แล้วก็จะมีอากาบงแบบรุ่นแรกๆที่มันต่อบลูทูธไม่ได้อะ 약간 한두 개 정도 숨어 있는 것 같아. มีอันสองอันอยู่นะ